ค่ะทุกคนกลับมาพบกับ KJ อีกครั้งนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะมาสอนถักกระเป๋าตัวนี้เลยค่ะนี่อันนี้นะคะกระเป๋าตัวนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชันที่ใหญ่กว่าจากวิดีโอที่แล้วนะคะก็คือวิดีโอที่แล้วจะเป็นตัวมินิตัวนี้นะคะแล้วตัวเนี้ยมันน่ารักมากๆเลยแล้ว KJ มีความรู้สึกว่าอยากได้ขนาดใหญ่นะคะก็เลยกลายเป็นวิดีโอนี้ขึ้นมาตัวเนี้ยเราจะมีการถักที่แตกต่างกันนิดนึงนะคะก็คือจะตรงฐานเราจะถักแตกต่างกันจากตัวมินินะคะก็เดี๋ยว KJ จะแปะรูปภาพไว้ให้นะคะถ้าใครอยากถักตัวมินิหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอสอนถักตัวมินินะคะก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะตามวิดีโอที่แปะไว้ให้ด้านบนนะคะก็คืออันเนี้ยสวยมากๆเลยแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆถักตามกันนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเราจะมาเริ่มในส่วนของฐานของตัวกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะพัน Magic Ring ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด5โซ่ค่ะ แบบนี้นะคะก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ KJ แนะนำให้มาร์กโซ่ที่3ไว้นะคะถ้าไม่มาร์กก็ได้ไม่เป็นไรเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก 3F นะคะลงไปตรงห่วงตรงกลางนะคะนี่นะคะอันนี้เราก็จะได้มุมโค้งที่1แล้วนะคะนี่มุมโค้งของชิ้นงานตรงนี้นะคะจากนั้นเราจะถักโซ่2ค่ะ จากนั้นเราจะถัก 3F นะคะลงไปตรงห่วงตรงกลางนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมโค้งที่2ของชิ้นงานนะคะจากนั้นเราจะถักโซ่2ค่ะแล้วก็ถัก 3F ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโค้งที่3ของชิ้นงานค่ะต่อไปนะคะเราจะถักโซ่2แล้วก็เราจะถัก 2F ค่ะตรงนี้จะเป็นมุมโค้งที่4ของชิ้นงานนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงปลายไหมด้านหลังตรงนี้นะคะเพื่อปิดห่วงตรงนี้แบบนี้นะคะนี่จากนั้นเราก็จะถักซีเลียนห่วงลงไปในโซ่ที่3นะคะนี่ถ้ารวมตรงโซ่ที่3ด้วยมันก็จะเป็น 3F พอดีนะคะในส่วนตรงนี้นี่มันก็จะนี่นะคะมันก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปเราก็จะมาเริ่มในแถวที่2กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักซีเลียนห่วงลงไปตรงมุมของชิ้นงานตรงนี้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถักโซ่นะคะทั้งหมด5โซ่ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะถัก 2F นะคะลงไป
ตรงช่องตรงนี้นะคะตรงมุมโค้งของชิ้นงานเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะทำให้ฐานมันขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงใน3หลักถัดไปแบบนี้นะคะพอเราถักมาถึงตรงนี้เป็นมุมโค้งที่2ของชิ้นงานเราจะถัก 2F ลงไปตรงนี่นะคะตรงช่องว่างตรงนี้ตรงมุมโค้งจากนั้นเราจะถักโซ่2ค่ะแล้วเราก็จะถัก 2F นะคะลงไปตรงช่องเดิมเลยค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปใน3หลักถัดไปค่ะนี่นะคะจากนั้นเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะกับมุมโค้งที่2ตรงนี้ก็คือเราจะถัก 2F นะคะลงไปตรงมุมตรงนี้นะคะจากนั้นเราจะถักโซ่2แล้วก็ถักอีก 2F ลงไปในช่องเดิมค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปใน3หลักถัดไปค่ะนี่นะคะอันนี้เราก็มาถึงมุมโค้งสุดท้ายนะคะมุมโค้งที่4เราก็จะถัก 2F ลงไปค่ะถักโซ่2แล้วก็ถักอีก 2F ลงไปในช่องเดิมนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปใน3หลักถัดไปก็คือ1 2และ3นี่แบบนี้นะคะต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือเพื่อนๆจะสังเกตว่าแต่ละมุมของแต่ละมุมนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 4F ก็คือ 2F แล้วก็โซ่2แล้วก็ 2F ใช่ไหมคะแต่มุมตรงเนี้ยมุมแรกตรงเนี้ยเรามีแค่ 3F ก็คือตรงนี้ 2F ใช่ไหมคะแล้วตรงเนี้ยเราถักโซ่5ก็คือโซ่3แรกเนี่ยจะเป็น1หลักก็คือจะมาแทน F แล้วโซ่2ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนมุมโค้งของชิ้นงานดังนั้นแล้วเราจะต้องถักอีก 1F นะคะลงไปตรงช่องมุมโค้งแรกนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่ที่3นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆสิ่งสำคัญเลยก็คือห้ามลืมที่จะถัก F นะคะลงไปตรงมุมโค้งเลขของชิ้นงานนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ถักF นะคะลงไปตรงมุมโค้งเลขของชิ้นงานเนี่ยหลักมันก็จะขาดนะคะจำนวนหลักมันก็จะไม่เท่ากันนะคะในแต่ละฝั่งอันนี้ก็แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปแถวที่3ขึ้นไป
นะคะก็คือตัวแพทเทิร์นตัวเนี้ย KJ ถักอยู่ที่ทั้งหมด9แถวถ้าใครอยากได้ตัวกระเป๋าที่มันใหญ่กว่าก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปได้นะคะแต่ก็ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด9แถวก็ในแถวที่3ถึงแถวที่9เราจะถักคล้ายๆกันนะคะก็คือเป็นการถักเพิ่มจำนวนให้ตัวฐานขยายใหญ่ขึ้นก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ดูอีกแถวหนึ่งนะคะในแถวที่3ก็เริ่มต้นนะคะเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงไปตรงมุมโค้งแรกของชิ้นงานแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่ทั้งหมด5โซ่นะคะตรงโซ่5ตรงนี้ค่ะ3โซ่แรกเนี่ยเราจะแทนเป็น1F ส่วนโซ่2โซ่อีก2โซ่นะคะเราจะมาแทนเป็นมุมโค้งของชิ้นงานนะคะจากนั้นเราจะถัก 2F นะคะลงไปตรงมุมโค้งแรกตรงนี้นะคะนี่นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงมุมโค้งถัดไปนะคะก็เราจะถัก F ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ นี่นะคะพอเราถักมาถึงมุมโค้งถัดไปตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก 2F นะคะลงไปแบบนี้นะคะจากนั้นก็ให้ถักโซ่2แล้วก็ถักอีก 2F ลงไปในช่องเดิมเลยค่ะนี่นะคะแบบนี้นี่ จากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือเราจะถัก x นะคะ f นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงมุมโค้งถัดไปตรงนี้พอถึงมุมโค้งตรงนี้เราก็จะถัก 2F ลงไปในมุมโค้งก่อน หลังจากนั้นถักโซ่2แล้วก็ถักอีก 2F ลงไปในช่องเดิมทำแบบนี้มาจนถึงนี่นะคะจุดที่เราเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงเนี้ยเราจะต้องถักอีก1F นะคะอย่าลืมเลยนะคะว่าเราจะต้องถักอีก1F ตรงนี้เพราะในแต่ละมุมอะค่ะจะมีทั้งหมด4F นะคะก็คือประกอบด้วย 2F แรกหลังจากนั้นโซ่2แล้วก็อีก 2F นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมโค้งของแต่ละมุมโค้งนะคะก็ให้เราถัก F นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ1F แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่3นี่แถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าตอนที่เพื่อนๆนะคะถักขึ้นไปใช่ไหมคะตัวแถวอะค่ะฝั่งเนี้ยมันจะมีความสูงขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรเลยนะคะหลังจากที่เราถักครบจำนวนแถวที่เราต้องการแล้วเราก็ค่อยจัดดึงเขานิดนึงแบบนี้ได้นะคะก็เราจะถักให้ครบทั้งหมด9แถว นะคะหรือว่าตามจำนวนแถวที่เพื่อนๆต้องการแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ ถักครบ9แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงมุมฝั่งนี้ค่ะเขาจะมีความสูงกว่านิดหนึ่งไม่เป็นไรเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆดึงไหมจัดทรงขึ้นมานิดหนึ่ง
ได้นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะก็ขนาดฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรประมาณนี้นะคะก็ถ้าเป็นนิ้วนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ7นิ้วครึ่งเกือบ8นิ้วนะคะก็อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ฐานที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถถักเพิ่มจำนวนแถวได้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักในแถวสุดท้ายของฐานนะคะก็เราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะก็คือเราจะถัก x นะคะถัก f นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่วิธีการถักจะแตกต่างนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะไม่ถักเพิ่มจำนวนหลักใช่ไหมครับก็ในแถวละมุมในแต่ละมุมโค้งเนี่ยเราก็จะถักแตกต่างจากแถวอื่นๆนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะถักซีเลียนห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นถักโซ่นะคะขึ้นไปทั้งหมด3โซ่ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถัก1F ค่ะลงไปตรงมุมโค้งแรกตรงนี้นะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงมุมโค้งถัดไปเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงนี่มุมโค้งที่2ของชิ้นงานนะคะก็ทุกมุมโค้งเลยนะคะก็คือเราจะถัก 2F ลงไปแค่นั้นนะคะก็เราจะถัก 2F ลงไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงมุมโค้งถัดไปนะคะแบบนี้นี่นะคะก็เราจะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักพอมาถึงมุมโค้งตรงนี้ที่3เราก็จะถัก 2F ลงไปนะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตรงมุมโค้งแรกตรงนี้นะคะก็จะมี2F นะคะก็คืออันนี้ F ที่1แล้วก็ตรงโซ่3ตรงเนี้ยจะแทนเป็น1F ด้วยนะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงในโซ่ที่3นะคะนี่ แถวที่10เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายของตัวฐานนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นต้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาขึ้นต้นตัวกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นในแถวที่1นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะเลือกถักเป็นโซ่3แทนวิธีที่ KJ จะใช้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะก็คือวิธีของ KJ นะคะก็คือจะดึงไหมขึ้นมาพอประมาณแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเอานิ้วจับไหมไว้แบบนี้นะคะแล้วก็พันแบบนี้นี่นะคะแล้วเราก็จะแทงลงไปในหลักที่เราถักซีเลียนห่วงนะคะก็คือหลักแรก เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้ก็จะมาแทนเป็น 1F นะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้วิธีนี้นะคะก็สามารถใช้เป็นการถักโซ่3แทนได้นะคะแต่ตัวชิ้นงานมันก็จะดูไม่เนียนแล้วก็ไม่ละเอียดนะคะจากนั้นก็ใช้สีมาร์กเกอร์นะคะมาร์กตรงนี้ไว้นะคะ
ตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะแต่เราจะถักแบบไขว้นะคะก็คือเหมือนแพทเทิร์นตัวกระเป๋าอะค่ะจะเหมือนกับวิดีโอที่แล้วเลยค่ะเป็นมินิเน็ตแบ็กนะคะเราจะพันเข็มแล้วเราก็จะแทงลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้เราก็จะได้1ชุดแล้วนะคะแบบนี้ก็คือ1ชุดจะมี2หลักนะคะแล้วตัวหลักอะค่ะเวลาเราถักเราจะถักไขว้กันนะคะก็ชุดถัดไปนะคะเราก็จะถัก F นะคะแต่เราจะเว้น1หลักแล้วก็ถัก F ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะแต่เราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่เราได้ข้ามก่อนหน้านี้นะคะก็ถัก F ลงไปแบบนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวหลักอะค่ะมันจะไขว้กันเหมือนตัว X แบบนี้เป็นรูป X แบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็คือเราได้ชุดที่2แล้วนะคะเดี๋ยวเคจีจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเว้น1หลักถัก F ลงไปในหลักถัดไปหลังจากนั้นเราจะถักอีก1 F แต่เราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่เราข้ามก่อนหน้านี้นะคะแบบนี้นี่นะคะอีก1ครั้งนะคะเราจะเว้น1หลักถัก F ลงไปในหลักถัดไปแล้วเราจะถักอีก1 F แต่เราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่เราข้ามก่อนหน้านี้นะคะแบบนี้นะคะเราจะทำแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีในจุดที่เราเริ่มต้นนะคะโอเคค่ะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าจะเหลือแค่หลักเดียวตรงนี้นะคะก็วิธีการถักก็เราก็จะเว้นหลักตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้ถัก F นะคะแบบนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักอีก1 F นะคะแต่เราจะถักลงไปในหลักที่เราข้ามตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่โอเคค่ะต่อไปนะคะแถวที่2ขึ้นไปเราจะถักเหมือนกันนะคะวิธีการถักทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะก็เคจีจะโชว์ให้ดูในแถวที่2นะคะในแถวอื่นๆเพื่อนๆก็ไปถักตามกันได้เลยนะคะเหมือนแถวที่2เลยก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วง1ครั้งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะดึงไหมขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะพอประมาณหลังจากนั้นเราก็จะพันแบบนี้แล้วก็เราจะแทงลงไปตรงช่องว่างตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วง
จากนั้นก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงนี่อันนี้เราก็จะได้ F แรกแล้วนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกKJแนะนำให้ถักซีเลื่อนห่วง2ครั้งก็คือครั้งที่1ตรงนี้แล้วก็ครั้งที่2ลงตรงช่องตรงนี้แล้วก็ถักโซ่3นะคะก็ถ้าใครสะดวกใช้วิธีไหนก็ได้เลยแต่ว่าตรงหลักจะต้องอยู่ตรงช่องตรงนี้นะคะหลังจากนั้นก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้นะคะตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะแต่เราจะแทงลงตรงช่องตรงนี้ช่องด้านหลังตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะถักไขว้นี่อันนี้เราก็ได้1ชุดแล้วนะคะแบบนี้ต่อไปเราก็จะข้ามตรงนี้นี่ที่เป็นชุดแบบนี้หรือง่ายๆเลยก็คือเว้น2หลัก1 2แล้วก็แทงเข็มลงตรงช่องว่างตรงนี้ถัก F แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักอีก1 F แต่เราจะถักกลับมาตรงช่องด้านหลังตรงนี้แบบนี้ก็คือเราจะถักไขว้ตัวชิ้นงานนะคะตัวหลักนี่นะคะเดี๋ยวKJจะถักให้ดูอีกครั้งหนึ่งเราจะข้ามหลักตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F ลงตรงนี้หลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงตรงหลักด้านหลังตรงนี้ตัวหลักมันก็จะไขว้กันเป็นรูป X แบบนี้นะคะเดี๋ยวKJจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเราจะข้ามหลักตรงนี้แล้วก็จะมาถัก F ลงหลักตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F ลงไปในหลักด้านหลังตรงนี้นี่เราก็จะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถัก F ลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปตรงหลักด้านหลังตรงนี้แล้วเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกที่มี Stitch Marker อยู่นะคะนี่แถวที่2เสร็จแล้วเราก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่แถวที่3ขึ้นไปนะคะเราจะทำเหมือนแถวที่2เลยทุกอย่างเลยนะคะเราจะเริ่มต้นเหมือนแถวที่2เลยก็ให้เพื่อนๆนะคะย้อนกลับไปดูวิธีการถักแถวที่2ได้นะคะก็คือเราจะถักขึ้นไปนะคะจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี่หลังจากที่KJถักได้จำนวนแถวที่KJต้องการแล้วนะคะKJจะถักอยู่ที่ทั้งหมด22แถวนะคะขนาดความสูงของตัวกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ23เซนติเมตรนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้สูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปได้อีกนะคะหลังจากนั้นในแถวสุดท้ายเราจะไม่ถักซีเลื่อนห่วงนะคะแต่เราจะตัดไหมออก
แล้วเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะโดยเราจะแทงลงตรงหลักที่2นะคะอันนี้ก็คือหลักแรกของแถวแล้วเราจะแทงในหลักที่2แบบนี้แล้วก็แทงกลับมาในหลักสุดท้ายนี่นะคะอันนี้ก็จะมาแทนเป็นหลักแรกของแถวนะคะแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนี่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายของกระเป๋ากันนะคะเริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะพับตัวกระเป๋าให้ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านข้าง2ฝั่งแบบเนี้ยเขาก็จะมีความเท่ากันนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเริ่มจากด้านข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ KJ ก็อันนี้คือจุดที่เราได้จบชิ้นงานไปนะคะ KJ จะเริ่มจากฝั่งตรงนี้นะคะก็ถ้าใครไม่แน่ใจก็สามารถใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กด้านข้างไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าต่อไปอะค่ะเราก็จะหากึ่งกลางของตัวกระเป๋าด้วยนะคะมันจะได้ง่ายในการหากึ่งกลางของกระเป๋าแล้วก็ถักตัวสายนะคะแต่ด้านข้างตรงนี้ KJ จะไม่ใช้ Stitch Marker นะคะเพราะว่า KJ จะเริ่มถักจากฝั่งนี้นะคะก็เริ่มต้นด้วยการนำไหมมาแบบนี้นะคะแล้วก็พัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มจากด้านข้างตรงนี้เราก็จะแทงลงไปในหลักใดหลักหนึ่งได้หมดเลยนะคะเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ได้เหมือนกันเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะตอนที่เราถักอะค่ะให้เก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะแบบนี้นะคะเราจะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักสีเลื่อนห่วงนะคะกับหลักแรกเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ที่ KJ mark ไว้นะคะก็คือจุดที่ KJ จะถักตัวสายของกระเป๋านะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะว่าอยากได้ตัวสายอะค่ะมีความกว้างหรือว่าความแคบนะคะก็อันนี้ก็ให้เพื่อนๆกะประมาณเอานะคะว่าเพื่อนๆอยากได้จุดที่เป็นสายสะพายอะค่ะอยู่ตรงไหนนะคะก็ลองกะดูแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กทั้ง2ฝั่งเลยแบบนี้นะคะส่วนด้านข้างเราก็เอา Stitch Marker ออกได้เลยนี่นะคะก็ใช้ Stitch Marker มาร์กทั้ง4จุดนะคะทั้ง2ด้านแบบนี้เลยแถวถัดไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่ใช่ไหมคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเราก็จะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้ง3ห่วงเลยค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะ
ของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด90โซ่นะคะแล้วก็ตอนที่เราถักโซ่อะค่ะอย่าถักให้แน่นจนเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถักแถวถัดไปมันจะได้ง่ายในการถักนะคะก็ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนเลยค่ะค่ะนี่หลังจากที่ KJ ถักโซ่นะคะครบทั้งหมด90โซ่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเชื่อมต่อให้เพื่อนๆเช็คอย่าให้สายมันพลิกนะคะก็นี่จากนั้นนะคะเราจะแทงเข็มนะคะลงไปตรงหลักนี่นะคะอันนี้จะเป็นหลักที่มี stitch marker อยู่ให้เราแทงเข็มลงไปก่อนหลักที่มี stitch marker อยู่นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็จะเอา stitch marker ออกแล้วเราก็จะแทงเข็มลงไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดค่ะแบบนี้นี่นะคะจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มี stitch marker อยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะนี่แบบนี้นะคะพอเราถักมาจนถึงฝั่งที่มี stitch marker อยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะทำแบบเดียวกันเลยกับฝั่งนี้ก็คือการถักโซ่นะคะทำทุกอย่างทำเหมือนกันเลยกับฝั่งนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่จากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในแถวถัดไปนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะพลิกตัวโซ่นะคะมันจะมีหลักอยู่ด้านหลังนะคะก็ให้เราแทงเข็มลงไปแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะแต่เราจะถักในหลักด้านหลังแบบนี้นะคะนี่นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะพอมาถึงฝั่งนี้ในในโซ่สุดท้ายนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปในด้านหลังตรงโซ่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดก็คือรวมหลักตรงนี้กับโซ่สุดท้ายตรงนี้เป็นหลักเดียวกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x วนรอบไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้เสร็จนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปอีก2แถวนะคะ KJ จะถักเพิ่มอีก2แถวก็คือ2แถวเนี้ยจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็เริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะเราก็จะถัก3หลักรวบเข้าด้วยกันนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็เราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมา
เราจะมี4ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะ เราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดนี่เพื่อให้ตัวสายอะค่ะมันเป็นแบบนี้นะคะเป็นทรงตั้งขึ้นมาแบบนี้จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งพอมาฝั่งตรงนี้เราก็จะทำ3หลักรวบเข้าด้วยกันนะคะเนี่ย1 2 3รวบเข้าเป็นหลักเดียวกันหลังจากนั้นก็ถัก x วนรอบมาจนถึงฝั่งนี้พอฝั่งนี้ของสายนะคะเราก็จะถัก3x นะคะรวบเข้าด้วยกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด2แถวนะคะเพิ่มอีก2แถวก็คือแถวที่เรากำลังถักอยู่เราก็จะเพิ่มอีก1แถวนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ถักครบทั้งหมดแล้วนะคะโอเคค่ะอันนี้หลังจากที่เราถักนะคะครบทั้งหมดนะคะรวมแถวที่1ตรงนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นทั้งหมด5แถวนะคะ5แถวหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดปลายไหมออกนะคะเราจะไม่ถักซีเลื่อนห่วงนะคะหลังจากที่ตัดปลายไหมออกแล้วนะคะเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมเพื่อปิดจบชิ้นงานนะคะโดยเราจะแทงลงไปในหลักที่2นะคะอันนี้คือหลักที่1หลักที่2แทงลงไปในหลักที่2แล้วก็แทงกลับมาในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะนี่หลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนี่นะคะแบบนี้อันนี้ KJ ไปเย็บกระดุมแม่เหล็กด้านในมานะคะแล้วก็จะมีเป็นป้ายแฮนด์เมดแบบนี้นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีก็สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ